สวัสดีครับกล็อกที่อัปเกรดใหม่ทำให้ผมสามารถสร้างคลิปในหลากหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะฟังก์ชันที่อัปเกรดใหม่คือฟังก์ชัน extend และก็ฟังก์ชันที่ใช้ล็อกคาแรคเตอร์ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยนะครับและแถมฟรีอีกต่างหากในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการล็อกคาแรคเตอร์ก่อนนะครับซึ่งถือว่าเป็นเบสิกที่มีการอัปเกรดใหม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับนี่นะครับฟังก์ชันก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับตรงนี้จะเป็น Animate Image ก็คือสร้างวิดีโอนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะกดและเลือกรูปภาพเลยครับและที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเราสามารถเลือก Character นะครับที่เป็น Contact Sheet แบบนี้ได้และเราสามารถเลือกรูปถึง7รูปได้ด้วยนะครับก็คืออาจจะเป็น7 Character หรือจะเป็น Reference อย่างอื่นก็ได้นะครับผมจะเลือกแค่3รูปพอโดยรูปที่3นะครับก็จะเป็นแมวนะครับ4รูปรูปที่3แล้วก็รูปที่4ก็จะเป็นโลเคชันนะครับฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็เหมือนกับ Omni Reference นะครับก็คือเป็นการที่เราจะกำหนดว่าแต่ละภาพมีอะไรเข้าไปในวิดีโอเพื่อให้ไปเล่นในวิดีโอในทีเดียวเลยนะครับโอ้โหเป็นฟังก์ชันที่เยี่ยมมากๆเลยและฟรีด้วยนะฟังก์ชันแบบนี้นะครับปกติเนี่ยโอ้โหจ่ายตังค์นะครับก็แพงเหมือนกันนะจะทำอะไรก็แบบต้องใช้ Omni Reference ใช่ไหมก็เสียตังค์ต้องเจนแต่อันนี้ฟรีนะครับกรอกให้ฟรีเลยฟังก์ชันระดับนี้มาเริ่มกันที่รูปหนึ่งก่อนเลยนะครับผมจะตั้งชื่อว่าโมโมแล้วก็เขียนว่าเท่ากับแบบนี้นะครับแล้วก็แอดครับแอดและจะขึ้น Image แบบนี้นะครับ Image 1ผมก็เลือก Image 1เลยก็จะเป็นการกำหนดนะครับว่า Image 1เนี่ยก็คือคาแรคเตอร์ที่ชื่อโมโมนะครับจากนั้นก็คอมมาครับไปที่ Image 2ผมจะเลือกว่าเป็นโกเลมนะครับชื่อว่าโกเลมอย่าลืมใส่เครื่องหมายคำพูดด้วยนะครับแล้วเรากดเท่ากับนะครับแล้วก็กด add ตามด้วย image 2พอเรากด add นะครับ image มันจะขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะผมยังไม่เคยเห็นฟังก์ชันที่ใช้แบบนี้แบบง่ายๆแบบนี้นะครับและฟรีด้วยเนี่ยสิคาแรคเตอร์3นะครับผมจะเลือกโปกินะครับโปกิก็คือชื่อแมวเท่ากับ add นะครับ image 3โอเคต่อไปครับก็เป็น location นะครับก็วิธีการเดียวกันครับ location แล้วก็กดเท่ากับนะครับแล้วก็ใส่ add เข้าไปแล้วก็ image 4นะครับอันนี้ผมจะเอาแค่4 image พอจริงๆแล้วเขาได้ถึง7เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นการพร้อมวิดีโอครับผมก็จะกำหนดว่าโมโมนะครับซึ่งก็ชื่อซึ่งเท่ากับ image 1เนี่ยและโปกินะครับโปกิก็คือ image 3ผมจะเขียนว่าโมโมและโปกิบนไหล่ของโมโมนะครับโปกิก็คือแมวอยู่บนไหล่ของโมโมทำอะไรดีโมโมวิ่งหนีวิ่งหนีโกเลมที่ขึ้นมาจากหลุมอุกกาบาตCamera Track Shot โมโมก็คือให้คาเมราตามโมโมนะครับวิ่งหนี Ultra High Frame Rate 126 fps นะครับผมก็จะลองเจนละดูซิว่ากล็อกนะครับจะเอารูปต่างๆเนี่ยมาผนวกกันเป็นวิดีโอเดียวกันแบบไหนนะครับตรงกับที่เราพร้อมหรือไม่เอาละครับได้แล้วลองมาดูกันนะครับโอ้โหผมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับนี่ของฟรีเหรอครับเนี่ย
ผมได้กดทำซ้ำอีกคลิปนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันก็ออกมาใช้ได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้ความละเอียดของภาพเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันฟรีก็ประมาณ460นะครับถ้าเวอร์ชันที่เสียเงินแล้วก็มีความละเอียดเพิ่มขึ้นอีกเป็น720นะครับและยังอัพสเกลได้อีกสำหรับฟังก์ชัน Extend ผมได้แปะไว้ที่ End Scene แล้วนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดตามดูที่ End Scene ได้เลยนะครับซึ่งเทคนิคอื่นๆนะครับซึ่งจะเป็นขั้นที่แอดวานซ์ขึ้นมาอีกสำหรับการใช้กล็อกที่อัปเดตใหม่นี้นะครับผมก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นนะครับหรือการแปลงร่างนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ผมใช้กล็อกที่อัปเดตใหม่ในการทำนะครับแต่ไม่ทราบว่าเพื่อนๆอยากจะรับชมฉากแอคชั่นหรือฉากแปลงร่างก่อนกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ